รมแดนพิพาทระหว่างไทยกับกัมพูชาในทัศนะของเขมรเขียนโดยรองศาสตราจารย์ดร.สันติภักดีคำในศิลปวัฒนธรรมฉบับเดือนมีนาคม 2554 ปัญหาความขัดแย้งเรื่องพรมแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาที่เริ่มจากประเด็นปราสาทพระวิหารปัจจุบันยังเป็นสิ่งที่ไม่สามารถหาข้อยุติได้เนื่องจากปัญหาความขัดแย้งนี้มีมาอย่างยาวนานและมีความซับซ้อนหลายอย่างจึงจำเป็นจะต้องมีการศึกษาในประเด็นดังกล่าวอย่างรอบคอบและรอบด้านทัศนคติหรือความคิดของชาวกัมพูชาที่มีต่อปัญหาความขัดแย้งทางพรมแดนระหว่างไทยกับกัมพูชานั้นเป็นสิ่งหนึ่งที่ควรศึกษาเพื่อพิจารณาประกอบไปด้วยทั้งนี้เนื่องจากไทยและกัมพูชาต่างก็มีวัฒกรรมในเรื่องพรมแดนที่แตกต่างกันเช่นในขณะที่ไทยมองว่าการที่ฝรั่งเศสเข้ามาปกครองกัมพูชาในฐานะอาณานิคมเป็นการสูญเสียดินแดนแต่ในมุมมองของชาวกัมพูชากลับเป็นการที่ฝรั่งเศสช่วยให้ตนเองรอดพ้นจากการคุกคามของสยามทัศนะของชาวกัมพูชาในลักษณะดังกล่าวปรากฏในงานเขียนเรื่องบองดำตะเมียหรือคำสั่งตะเมียความว่าตั้งแต่รัชกาลสมเด็จพระนโรดมเสวยราชเรื่อยมาถึงบัดนี้ในเมืองเขมรทางด้านวิชาความรู้ก็มีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นกว่าแต่เดิมนั้นมากและไม่มีศัตรูมาเบียดเบียนเพราะมีผู้มีบุญอำนาจซึ่งทำนุบำรุงเราครอบครองพวกยวนในโคชิงจีนและสยามมากลัวไม่กล้าจะเบียดเบียนอีกตั้งแต่เวลาตอนนั้นเรื่อยมาดังนั้นทัศนะของชาวกัมพูชาที่มีต่อเรื่องพรมแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาจึงเกิดเป็นประเด็นหนึ่งที่มีความน่าสนใจที่ยังไม่ค่อยมีใครกล่าวถึงนักบทความนี้จึงขอนำเสนอเกี่ยวกับพรมแดนไทยกัมพูชาในทัศนะของชาวกัมพูชาเพื่อให้เห็นและเข้าใจความคิดและทัศนคติของชาวกัมพูชาที่มีต่อประเด็นดังกล่าวได้ชัดเจนยิ่งขึ้นพรมแดนไทยกัมพูชาในทัศนะเขมรต้นเหตุแห่งปัญหาพรมแดนไทยกัมพูชาในปัจจุบันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากผลของสมัยแห่งการล่าอาณานิคมพรมแดนดังกล่าวจึงเป็นสิ่งที่กำหนดขึ้นโดยสนธิสัญญาระหว่างรัฐบาลสยามกับฝรั่งเศสซึ่งเวลานั้นปกครองอินโดจีนฝรั่งเศสส่วนกัมพูชาในเวลานั้นเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสได้รับดินแดนเหล่านี้สืบทอดมาภายหลังที่ได้รับเอกราชจากฝรั่งเศสในปีคริสตศักราช 1953 ด้วยเหตุนี้ต้นเหตุของปัญหาที่เกิดขึ้นจึงสามารถกล่าวได้ว่ามาจากแผนที่ซึ่งรัฐบาลฝรั่งเศสในเวลานั้นได้จัดทำขึ้นไม่ว่ารัฐบาลสยามจะรับรู้หรือยอมรับหรือไม่ก็ตามอย่างไรก็ตามสำหรับทัศนคติของชาวกัมพูชาในเรื่องพรมแดนระหว่างไทยกับกัมพูชานั้นไม่ใช่ปัญหาที่เพิ่งเกิดขึ้นในปัจจุบันอันเนื่องมาจากผลของการล่าอาณานิคมแต่เป็นผลพวงที่เกิดขึ้นมาช้านานโดยเฉพาะตั้งแต่ในสมัยที่ไทยอพยพมาตั้งอาณาจักรสุโขทัยและไทยได้พยายามขยายอาณาเขตของตนจนกระทั่งสามารถตีเมืองพระนครของอาณาจักรกัมพูชาได้สำเร็จทัศนะเรื่องพรมแดนดังกล่าวสามารถพบได้ในทั่วไปในหนังสือประวัติศาสตร์กัมพูชาที่เขียนขึ้นโดยนักวิชาการชาวกัมพูชาโดยเฉพาะหนังสือความขัดแย้งพรมแดนระหว่างประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้านทั้งนาโสไพรแดนระหว่างปลายเทศไถนิงปุระเทศชิดขางที่เรียบเรียงโดยสถาบันความสัมพันธ์นานาชาติกัมพูชาจัดพิมพ์เมื่อปีคริสตศักราช 2010 หรือพ.ศ. 2553 ดังมีข้อความที่น่าสนใจตอนหนึ่งว่าผลงานเรื่องความขัดแย้งพรมแดนระหว่างประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้านเป็นผลของการค้นคว้าของนักวิชาการของสถาบันความสัมพันธ์นานาชาติกัมพูชาตามการแนะนำอันสูงส่งของพระท่านซกอานหรือสุกอานรองนายกรัฐมนตรีรับผิดชอบที่ว่าการคณะรัฐมนตรีผลงานเรื่องนี้ได้ค้นคว้าและจัดทำขึ้นในระยะเวลาอันสั้นต่อจากปราสาทพระวิหารได้รับเข้าเป็นมรดกโลกในวันที่ 7 เดือนกรกฎาคม ปี 2008 แล้วภายหลังประเทศไทย
ก็เริ่มก่อปัญหาพรมแดนกับประเทศกัมพูชาตลอดมาจุดประสงค์ของการศึกษานี้เพื่อชี้แจงประชาชนทั่วไปและนานาชาติเช่นนักการเมืองและนักวิชาการต่างๆได้เข้าใจถึงนโยบายอมิตรและความขัดแย้งพรมแดนระหว่างไทยกับประเทศเพื่อนบ้านซึ่งเป็นประเทศที่ตั้งอยู่ในสมาคมอาเซียนร่วมกันรวมทั้งเราใคร่แสดงให้ความเห็นว่าปัญหาพรมแดนทั้งหลายซึ่งมักเกิดมีระหว่างประเทศกัมพูชากับประเทศไทยในเวลานี้ก็เหมือนกับในเวลาที่ผ่านมาคือประเทศไทยเป็นผู้ก่อขึ้นทั้งหมดการแก้ไขปัญหาพรมแดนกับประเทศไทยในเวลาที่ผ่านมาประเทศกัมพูชาได้ถือเอาท่าทีอดทนเป็นอย่างยิ่งจากบทความที่แปลมาข้างต้นแสดงให้เห็นว่าหนังสือเล่มนี้ได้มีการเรียบเรียงขึ้นภายหลังเกิดปัญหาความขัดแย้งเรื่องพรมแดนและปัญหาที่เกี่ยวกับปราสาทพระวิหารโดยเรียบเรียงขึ้นตามการแนะนำของซกอานหรือสุกอานรองนายกรัฐมนตรีกัมพูชาหนังสือดังกล่าวจึงมีความเกี่ยวข้องกับปัญหาเรื่องปราสาทพระวิหารโดยตรงจึงทำให้หนังสือเล่มนี้มีความน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งหนังสือเล่มนี้ได้กล่าวถึงความขัดแย้งเรื่องพรมแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาตั้งแต่อดีตเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันหลายประเด็นโดยตามลำดับยุคสมัยไว้ดังนี้ความขัดแย้งระหว่างสยามกับเขมรสมัยพระนครหนังสือความขัดแย้งพรมแดนกล่าวถึงประเด็นความขัดแย้งเรื่องดินแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาว่าเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยที่ไทยตั้งอาณาจักรสุโขทัยขึ้นจากนั้นไทยหรือสยามได้ขยายอำนาจไปผนวกเอาดินแดนบางส่วนของกัมพูชาตั้งแต่สมัยพระนครไว้แล้วครอบครองเป็นของตนจนถึงปัจจุบันดินแดนเหล่านี้ได้แก่ดินแดนบริเวณอีสานใต้และภาคตะวันออกของไทยในปัจจุบันดังนี้ตั้งแต่การเข้ามาถึงของชนชาติสยามและก่อเกิดเป็นรัฐในสุโขทัยการขยายดินแดนของอาณาจักรนี้ได้กลายเป็นปัญหาต่อชนชาติต่างๆซึ่งอาศัยอยู่บริเวณที่ใกล้เคียงโดยเฉพาะชนชาติเขมรและประเทศเขมรซึ่งเคยเป็นเจ้าของเหนือแผ่นดินนี้ตั้งเนิ่นนานมาแล้วเขมรได้สูญเสียแผ่นดินจำนวนมากตั้งแต่ศตวรรษที่13มาซึ่งมีแผ่นดินตั้งแต่ที่ราบลุ่มแม่น้ำเมนามหรือแม่น้ำเจ้าพระยาจนถึงพรมแดนจังหวัดพระตะบองและเสียมราชในปัจจุบันแผ่นดินที่สูญเสียไปทั้งหมดแล้วตั้งอยู่ภายใต้การครอบครองของสยามจนถึงปัจจุบันนี้เช่นจังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์ขุขันธ์สุรินทร์ศรีสะเกษปราจีนบุรีหรือปราจีนบุรีจันทบุรีตราดและจำปาสักเป็นต้นหลังจากประเทศสยามได้ขยายอำนาจของตนไปที่ราชธานีอยุธยาแล้วในปี 1351 กษัตริย์สยามรามาธิบดีได้ทำการตีบุกเข้ามาในประเทศเขมรราชธานีพระนครถูกสยามรุกรานเป็นของตนตั้งแต่ปี 1352 ถึง 1357 นับตั้งแต่เวลานั้นมาแม้ว่าพระราชาเขมรที่มีความเก่งกล้าสามารถขับไล่สยามผู้รุกรานให้ออกจากพระนครอย่างไรก็ตามการรุกรานของสยามยังเกิดมีขึ้นเป็นลำดับต่อมาจนทำให้พระราชาเขมรละทิ้งราชธานีหลายครั้งหลายหนเช่นราชธานีพระนครตวนบาสารจัตุมุขและละแวกความขัดแย้งระหว่างสยามกับเขมรสมัยละแวกประเด็นความขัดแย้งเรื่องพรมแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาในสมัยละแวกเป็นความขัดแย้งอีกสมัยหนึ่งที่มีกล่าวถึงไว้ด้วยโดยเน้นให้เห็นถึงการเจริญสัมพันธไมตรีและการกำหนดขอบเขตแดนของอยุธยากับละแวกในรัชกาลสมเด็จพระปรมินทราชาแห่งละแวกกับสมเด็จพระมหาธรรมราชาแห่งกรุงศรีอยุธยารวมทั้งเรื่องราวที่เกี่ยวกับสมเด็จพระนเรศวรมหาราชตีเมืองละแวกด้วยดังนี้ในสมัยละแวกพระบาทจันทราชาและพระบรมราชาที่ 4ทรงได้ยกทัพไปตีปลดปล่อยเอาอาณาเขตภาคตะวันตกโดยทำการตีบุกจนถึงราชธานีอยุธยาแผ่นดินอาณาเขตทางตะวันตกของประเทศกัมพูชาได้ถูกปลดปล่อยจากกำมือของสยามต่อหน้าสถานการณ์ที่หนักหน่วงแบบนี้ได้ทำให้กษัตริย์สยามเปลี่ยนแปลงท่าที
แล้วหันมาผูกสัมพันธไมตรีกับประเทศเขมรในปี 1574 การทำสัมพันธไมตรีนี้มีจุดประสงค์เพื่อแก้ไขพรมแดนโดยพระราชาเขมรได้ตีเอาเกี่ยวข้องกับปัญหาพรมแดนระหว่างประเทศเขมรกับประเทศสยามเราสังเกตเห็นมีการกำหนดสำเร็จไปแล้วระหว่างประเทศทั้งสองตั้งแต่ศตวรรษที่ 16 มาแล้วสัตยสัญญาตกลงกันนี้ได้ทำขึ้นในวันขึ้น 11 ค่ำเดือนผลคุณพ.ศ. 2118 คริสตศักราช 1574 โดยมีการเข้าร่วมจากพระราชาของประเทศเขมรพระบาทปรมินทราชาพระบรมราชาที่ 4 และพระราชาของประเทศสยามพระบาทธรรมราชาพร้อมทั้งมีการเข้าร่วมจากนาหมื่นสัพพมุขมนตรีสมเด็จสงฆ์มหาสงฆ์และพระราชาคณะสำหรับเอกโทตรีจัตวาของประเทศทั้งสอง28 องค์ด้วยพ.ศ. 2121 คริสตศักราช 1577 มศ. 1499 จุลศักราช 939 ปีฉลู นพศกวันพฤหัสบดีขึ้น 8 ค่ำเดือนกติกะเป็นวันได้ฤกษ์ประชุมปักหลักสีมาจารึกสัตยาธิษฐานในศิลาบาททางตะวันตกเป็นแดนสยามทางตะวันออกเป็นแดนเขมรเขมรได้ตั้งเจ้าเมืองให้รักษาเมืองเหล่านั้นจึงที่นั่นเรียกว่าโรงอ่างศิลาหรือระอ่างศิลามาจนถึงปัจจุบันนี้แต่การผูกพระราชมัยตรีนี้ต้องสลายไปโดยการละเมิดจากฝ่ายประเทศสยามเพราะหลังจากการตกลงนี้ได้จบลงไม่กี่ปีประเทศสยามถูกพม่าโจมตีเวลานั้นประเทศสยามได้ขอความช่วยเหลือจากกัมพูชาโดยอ้างความสัมพันธ์ระหว่างเขมรกับสยามเมื่อปี 1574 พระบาทสัทธาที่ 1 ได้ส่งกองทัพไปช่วยเหลือแก่สยามจนตีพม่าได้ชัยชนะเวลาที่นำทัพกลับมาพระนเรศวรทอดพระเนตรเห็นพระศรีสุริโยพันธ์ประทับห้อยพระบาทไม่ได้กราบเหมือนคนทั้งปวงทรงพระพิโรธมากพระบาทศรีสุริโยพันธ์ทอดพระเนตรเห็นอย่างนั้นทรงพระพิโรธจากเรื่องนี้มากก่อนนำทัพกลับเข้านครกษัตริย์สยามไม่สำนึกบุญคุณเขมรก็ได้นำทัพของตนไปตีประเทศสยามกษัตริย์สยามเข้าใจว่าเมื่อเขมรช่วยสยามนั้นทำให้ประเทศสยามเสื่อมเกียรติยศและเสียหน้าดังนั้นพระนเรศวรมักมีความแค้นอยากเอาเขมรเป็นเมืองขึ้นโดยละเมิดการเจรจาในปี 1581 พระราชาเขมรนำทัพปลดปล่อยได้เมืองนครราชสีมาจันทบุรีแต่มาถึงปี 1582 พระนเรศวรได้ตีชิงเอาคืนในปี 1586 พระนเรศวรพิโรธพระสัทธาที่ 16 จึงได้ยกทัพตีเขมรเอาเมืองพระตะบองโพธิสัตว์และเข้ามาถึงเมืองละแวกทำการล้อมเมืองไว้เป็นเวลา3 เดือนด้วยสยามขาดเสบียงเกิดโรคระบาดในกองทัพตายไปเป็นจำนวนมากสยามได้ถอยกลับไปทัพเขมรออกจากบันทายไล่ตีสยามหนีกระจัดกระจายก่อนสยามจะถอยทัพไปสยามได้ใช้อุบายกลยิงเงินพดด้วงจำนวนมากเข้าไปในกอไผ่ซึ่งเป็นรั้วป้องกันอย่างมั่นคงของบันทายละแวกสยามได้จัดจารบุรุษ2 คนเข้ามาทำเวทมนต์และทำการให้เกิดจลาจลภายในของเขมรมหาดเล็กสยามได้แกล้งทำเป็นนักบวชนามติปัญโยและสุปัญโยเข้ามาทำพิธีถอนศิลปศาสตร์อาคมซึ่งบรรจุไว้ในรูปเทวรักษ์สุปัญโยใช้มนต์อาคมทำให้ชาวเมืองป่วยส่วนติปัญโยเป็นคนแก้ให้ดีราษฎรเขมรหลังจากที่รู้ว่ามีเงินพดด้วงในกอไผ่จึงมีใจยินดีเป็นอย่างยิ่งพากันตัดโค่นป่าไผ่เพื่อเอาเงินแม้มีการห้ามปรามจากพระราชาก็ตามราษฎรเขมรก็ยังตัดโค่นกอไผ่ทะลุทลายหมดเรื่องนี้รู้ไปถึงกษัตริย์สยามแล้วและในปี 1593 สยามก็ยกทัพเข้าตีกรุงละแวก3 ทางที่สุดสยามก็แย่งชิงได้กรุงละแวกเรื่องราวที่ปรากฏในข้อความที่ยกมาแสดงให้เห็นถึงทัศนะในด้านลบที่กัมพูชามีต่อไทยโดยเฉพาะในกรณีที่ไทยละเมิดสัญญาการปักปันเขตแดน
และมีเรื่องราวหลายเรื่องซึ่งยังเป็นที่รับรู้กันดีในสังคมกัมพูชาแต่ไม่เป็นที่รับรู้กันมากนักในสังคมไทยเช่นกรณีพระศรีสุริโยพันธ์ที่พระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยามองว่าฝ่ายกัมพูชาเป็นฝ่ายละเมิดพระราชมัยตรีดังความในพระราชพงศาวดารกรุงสยามว่าแต่พระศรีสุพรรณมาธิราชนั้นมิได้หมอบนั่งดูเสด็จอยู่ก็ทรงพระพิโรธฝ่ายพระศรีสุพรรณมาธิราชเห็นดังนั้นก็น้อยพระทัยคิดอาฆาตพระศรีสุพรรณมาธิราชคิดแค้นอยู่มิได้ขาดพญาละแวกแจ้งดังนั้นก็ทรงพระโกรธตรัสว่าเราเป็นกษัตริย์มาดูหมิ่นกันดังนี้ไหนกรุงกัมพูชาธิบดีกับกรุงศรีอยุธยาจะเป็นพระราชมัยตรีกันสืบไปได้ส่วนกัมพูชามองว่ากรณีนี้เป็นเรื่องที่ไทยไม่รู้บุญคุณเขมรในการที่ยกทัพไปช่วยรบพม่ารวมทั้งยังมีการกล่าวถึงตำนานเรื่องการที่สยามวางอุบายยิงกระสุนเงินพดด้วงที่กอไผ่เมืองละแวกทำให้ชาวเมืองละแวกไปตัดไม้ไผ่ที่เป็นรั้วล้อมเมืองละแวกเพื่อหาเงินพดด้วงจนเสียเมืองละแวกวาทกรรมเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงการรับรู้ทางประวัติศาสตร์คนละชุดและเป็นสิ่งที่สังคมไทยไม่เคยรับรู้และตระหนักเลยในขณะที่วาทกรรมดังกล่าวนอกจากปรากฏในหนังสือเล่มนี้แล้วยังปรากฏในแบบเรียนประวัติศาสตร์ของกัมพูชารวมทั้งหนังสือประวัติศาสตร์กัมพูชาซึ่งเป็นการตอกย้ำวาทกรรมเหล่านี้ในสังคมของกัมพูชาด้วยความขัดแย้งระหว่างสยามกับเขมรสมัยอุดงสำหรับความขัดแย้งระหว่างสยามกับเขมรสมัยอุดงนั้นหนังสือเล่มนี้ได้กล่าวว่าตั้งแต่เวลานั้นมาแผ่นดินเขมรในอาณาเขตภาคตะวันตกถูกประเทศสยามแย่งชิงเอาใหม่แล้วก็เป็นเวลาที่แผ่นดินเขมรเริ่มหดเข้าทีละน้อยทีละน้อยโดยประเทศสยามไม่เคยระลึกถึงพรมแดนแต่ก่อนเลยนอกจากนี้ยังได้กล่าวว่าการที่ในสมัยนี้พระศรีสุริโยพันธ์ต้องไปผูกไมตรีกับกรุงละเวหรือเวียดนามเพื่อหลบหลีกจากอิทธิพลของสยามทำให้สยามยกทัพมาตีเขมรในปี 1622 และปี 1623 แต่สยามแพ้ถอยกลับคืนไปนอกจากนี้ยังกล่าวถึงความขัดแย้งในสมัยปลายอุดงซึ่งสยามทำการขู่ให้พระบาทองค์ด้วงเกรงกลัวเนื่องจากที่กัมพูชาจะทำสนธิสัญญาทางการค้าและศาสนากับฝรั่งเศสทำให้สมเด็จองค์ด้วงซึ่งอยู่ภายใต้การตรวจตราของขุนนางสยามและกลัวภัยเหล่านั้นได้ปฏิเสธไม่ยอมพบกับบาทหลวงฝรั่งเศสนั้นเลยความขัดแย้งระหว่างสยามกับเขมรสมัยอาณานิคมฝรั่งเศสความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาในยุคนี้เกี่ยวเนื่องกับความพยายามควบคุมกัมพูชาไว้ในอำนาจของไทยโดยเฉพาะการข่มขู่สมเด็จพระนโรดมบรมรามเทวตาลหรือพระองค์ราชาวดีทำให้พระองค์ต้องทำตามข้อตกลง11ข้อของสยามทำให้ประเทศกัมพูชากลายเป็นรัฐส่วยของสยามสูญเสียอิสรภาพทั้งปวงประเทศสยามมีสิทธิ์ยื่นมือเข้ามาในความขัดแย้งระหว่างเขมรกับเขมรหรือความขัดแย้งในประเทศเขมรโดยสามารถใช้สอยกำลังทัพและอาจจับกุมขังญาติวงศานุวงศ์ของเขมรได้อีกด้วยประเทศกัมพูชาต้องรับภาระในการนำสวยอากรไปให้ประเทศสยามโดยขาดไม่ได้ประเทศสยามให้ประเทศกัมพูชารับทราบในการสูญเสียเมืองพระตะบองเสียมราชและต้องให้ประเทศกัมพูชามอบแผ่นดินเมืองโพธิสัตว์และกำพงสวายเพิ่มเติมอีกด้วยประเทศกัมพูชาไม่อาจติดต่อกับมหาอำนาจและส่งกองทัพของประเทศเหล่านั้นมาในกัมพูชาตามสนธิสัญญานี้ประมุขรัฐกัมพูชาสามารถแต่งตั้งขึ้นได้โดยมีการอนุญาตจากกรุงเทพตามคำแถลงของข้อตกลงนี้พระมหากษัตริย์พระบาทนโรดมต้องสูญเสียสิทธิ์ทั้งหมดเหนือเมืองพระตะบองและเมืองพระนครไม่เพียงเท่านั้นสยามได้ขยายสิทธิ์รวบเอาเมืองโพธิสัตว์และกำพงพืออีกหากพระมหากษัตริย์กัมพูชามีความประพฤติไม่ดีกับสยามสนธิสัญญานี้ไม่มีจุดใดแสดงถึงปัญหาพรมแดนระหว่างประเทศกัมพูชากับสยามเลยมันเป็นแถลงการหนึ่งที่แสดงถึงการบีบของกษัตริย์สยามเหนือพระบาทนโรดม
และการละเมิดของสยามเหนือสนธิสัญญาในวันที่ 11 สิงหาคม ปี 1863 ซึ่งพระบาทนโรดมได้ลงพระนามกับประเทศฝรั่งเศสซึ่งทำให้ประเทศสยามต้องสูญเสียผลประโยชน์บนประเทศกัมพูชาข้อความที่กล่าวมาแสดงให้เห็นว่าทัศนะของกัมพูชาที่มีต่อไทยเป็นภาพเชิงลบเนื่องจากกัมพูชามองว่าสยามเป็นผู้แย่งชิงดินแดนของกัมพูชาไปดังนั้นเมื่อกัมพูชาตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสมุมมองของไทยจึงเปลี่ยนไปจากเดิมเนื่องจากแต่เดิมนั้นเป็นปัญหาระหว่างไทยกับกัมพูชาแต่เมื่อกัมพูชาเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสปัญหาเรื่องพรมแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาจึงกลายเป็นปัญหาระหว่างรัฐบาลสยามกับรัฐบาลฝรั่งเศสด้วยเหตุนี้เมื่อไทยมองว่าเราเสียดินแดนให้ฝรั่งเศสกัมพูชากลับมองต่างไปว่าดินแดนเขมรซึ่งประเทศสยามมอบมาให้ฝรั่งเศสตามอนุสัญญาลงกันในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ปี 1904 นั้นรัฐบาลฝรั่งเศสมอบกลับมาคืนให้เขมรซึ่งเท่ากับว่ากัมพูชาได้รับดินแดนเหล่านั้นคืนจากฝรั่งเศสหลังจากที่กัมพูชาได้เคยเสียให้กับไทยมาแล้วก่อนหน้านี้นอกจากนี้หนังสือความขัดแย้งพรมแดนนี้ยังนำสนธิสัญญาระหว่างรัฐบาลสยามกับรัฐบาลฝรั่งเศสมากล่าวถึงด้วยรวมทั้งในเรื่องการปักหลักเขตแดนและการเขียนแผนที่ทั้งยังได้กล่าวถึงทัศนะต่อท่าทีของไทยต่อการเสียดินแดนว่าการสูญเสียดินแดนตั้งแต่ปี 1893 ผู้นำประเทศสยามไม่ได้อยู่เฉยโดยได้ทำการทวงดินแดนเหล่านี้คืนจากฝรั่งเศสเขาคิดว่าการทวงนี้เป็นผลหนึ่งประกอบด้วยความถูกต้องทำให้หายซึ่งสภาพอยุติธรรมในเวลาที่ประเทศสยามกำลังเผชิญหน้ากับมหาอำนาจฝรั่งเศสความขัดแย้งระหว่างสยามกับเขมรในสมัยสังคมราชนิยมประเด็นสำคัญของความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาในสมัยสังคมราชนิยมก็คือปัญหาปราสาทพระวิหารหนังสือความขัดแย้งพรมแดนกล่าวว่าสาเหตุที่ไทยคิดเช่นนี้อาจเนื่องมาจากปราสาทพระวิหารเป็นผลงานศิลปะที่งดงามไม่มีที่ติรวมทั้งภายหลังจบสงครามอาณานิคมฝรั่งเศสไม่ทันมีความสามารถในการปกป้องแผ่นดินอาณานิคมของตนโดยเฉพาะไม่อาจกำหนดพรมแดนหรือตรวจสอบพรมแดนได้ดีอีกอย่างหนึ่งสยามไม่เคยรับรู้ว่าตนมีที่มาจากสุโขทัยและไม่เคยรับรู้ผลงานสถาปัตยกรรมเขมรแม้แต่ครั้งเดียวดังนั้นประเทศไทยได้ฉวยโอกาสนี้โดยทำเพิกเฉยไม่ยอมมอบปราสาทพระวิหารคืนให้เขมรเหมือนข้อตกลงในวันที่ 17 พฤศจิกายน ปี 1946 ได้ชี้แจงเลยในเวลานี้เองเรื่องพิพาทก็เริ่มเกิดเป็นรูปเป็นร่างขึ้นสมเด็จพระนโรดมศรีหนุนายกรัฐมนตรีของประเทศกัมพูชาในเวลานั้นจึงได้นำคดีนี้เสนอต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือศาลโลกและศาลโลกก็ตัดสินให้ปราสาทพระวิหารตั้งอยู่ในอธิปไตยของประเทศกัมพูชานอกจากนี้หนังสือความขัดแย้งพรมแดนยังได้กล่าวถึงความขัดแย้งอื่นๆที่เกิดขึ้นรวมทั้งการกำหนดพรมแดนและการละเมิดพรมแดนที่เกิดขึ้นอีกในช่วงเวลานั้นทั้งนี้โดยได้สรุปเกี่ยวกับปัญหาปราสาทพระวิหารไว้ว่ารวมมาเรื่องพิพาทปราสาทพระวิหารที่เกิดขึ้นโดยการถือเอาความคิดย้อนความจริงรวมผสมกับความคิดชาตินิยมของผู้นำไทยในสมัยนั้นเพื่อต้องการครอบครองปราสาทพระวิหารอย่างขาดมิได้ความคิดนี้ไม่ได้ประสบความสำเร็จเลยเนื่องจากมีการเรียกร้องอย่างมากจากรัฐบาลฝรั่งเศสและรัฐบาลเขมรหลังจากได้รับเอกราชจากฝรั่งเศสแล้วปัญหาที่ทำให้ตุลาการตัดสินใจให้ประเทศเขมรชนะในเรื่องพิพาทนี้เกิดมาจากหลักฐานชัดเจนบนแผนที่ทางการทั้งหมดและมรดกประวัติศาสตร์ซึ่งบรรพบุรุษเขมรสมัยก่อนเหลือไว้ปัญหาความขัดแย้งปราสาทพระวิหารได้จบลงแต่เรื่องราวนี้ก็ยังหลงเหลือร่องรอยหยาบๆในความรู้สึกของชนชาติเขมรและชนชาติไทยไม่ง่ายที่จะลืมได้เลยความขัดแย้งระหว่างเขมรกับสยามในยุคปัจจุบันนอกจากหนังสือความขัดแย้งพรมแดนจะนำเสนอเรื่องราวความขัดแย้งเรื่องพรมแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาในอดีตแล้ว หนังสือเล่มนี้ยังได้สรุปถึงเหตุการณ์ความขัดแย้งระหว่างเขมรกับไทย
ที่เกิดจากกรณีปราสาทพระวิหารในปัจจุบันด้วยว่า กรณีพิพาทนี้เกิดขึ้นในเวลาที่ประเทศสยามได้ประกาศว่าแผ่นดินบริเวณรอบปราสาทพระวิหารซึ่งมีพื้นที่ประมาณ 4.6 ตารางกิโลเมตรเป็นของเขาการอ้างนี้ตรงกันข้ามกับคำตัดสินของศาลโลกว่าบริเวณพระวิหารเป็นอธิปไตยของเขมรไม่เพียงแต่บริเวณพระวิหารเท่านั้นที่กองทัพสยามละเมิดและอ้างว่าเป็นของตนแม้แต่ปราสาทต่างๆตามแนวพรมแดนบนพนมดงรักเช่นปราสาทตาเมืองธมปราสาทตาเมืองโต๊ดปราสาทตาควายและปราสาทอีกจำนวนหนึ่งสยามก็จัดว่าเป็นของตนด้วยปัญหาเหล่านี้ได้ก่อเกิดเป็นกรณีพิพาทกันขึ้นในตอนท้ายได้มีสรุปเรื่องราวกรณีพิพาทโดยเฉพาะในเรื่องการเจรจาแก้ไขกรณีพิพาทระหว่างไทยกัมพูชาเกี่ยวกับพรมแดนซึ่งแสดงให้เห็นถึงทัศนะของฝ่ายกัมพูชาได้เป็นอย่างดีดังนี้ประเทศไทยมักละเมิดแผ่นดินเขมรตลอดแต่ประเทศนี้ไม่เคยรำลึกเลยเกี่ยวกับแผ่นดินเขมรที่ตนได้ละเมิดเอาไว้และวางอยู่ภายใต้เขาตั้งแต่อดีตการเขายังทำเป็นลืมอีกเกี่ยวกับชนชาติเขมรนับล้านคนที่อาศัยอยู่ในบรรดาจังหวัดภาคอีสานของประเทศไทยในปัจจุบันและประชาชนเหล่านั้นยังรักษาวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมและอารยธรรมเขมรไว้อย่างเหนียวแน่นตลอดมาไม่เพียงแต่เท่านั้นประเทศไทยไม่เคยได้รับรู้ว่าตนเองได้ยืมภาษาวัฒนธรรมและอารยธรรมเขมรนั้นเลยไทยลืมอีกว่าประเทศของตนเพิ่งจะเกิดขึ้นในศตวรรษที่ 13โดยการแย่งชิงแผ่นดินของเขมรส่วนหนึ่งจากการที่กล่าวมาจะเห็นได้ว่าทัศนะของชาวกัมพูชาที่มีต่อความขัดแย้งในเรื่องพรมแดนมีความแตกต่างจากไทยมากความขัดแย้งในเรื่องพรมแดนระหว่างไทยกับกัมพูชามิได้เพิ่งเกิดขึ้นแต่หากจะพิจารณาลงไปในตัวบททางประวัติศาสตร์แล้วจะพบว่ามีความขัดแย้งกันอยู่ตลอดดังมุมมองที่ปรากฏในหนังสือความขัดแย้งพรมแดนระหว่างประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้านที่กล่าวถึงประเด็นความขัดแย้งเรื่องพรมแดนระหว่างไทยกับประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะกัมพูชาในหนังสือเล่มนี้ได้มีการจัดแบ่งเป็นประเด็นความขัดแย้งเรื่องดินแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาออกเป็นสมัยต่างๆคือสมัยพระนครสมัยละแวกสมัยอุดงสมัยอาณานิคมฝรั่งเศสสมัยสังคมราชนิยมและสมัยปัจจุบันซึ่งเมื่อพิจารณาจากมุมมองของกัมพูชาจะพบว่าทัศนะที่มีต่อกรณีพิพาทนั้นฝ่ายกัมพูชามองว่าเกิดจากไทยเป็นผู้ทำให้เกิดปัญหาในยุคต่างๆซึ่งรวมถึงกรณีปัญหาปราสาทพระวิหารด้วยอย่างไรก็ตามหนังสือเล่มนี้เป็นเพียงตัวแทนทัศนะในมุมมองหนึ่งของชาวกัมพูชาที่มีต่อความขัดแย้งเรื่องพรมแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาโดยเฉพาะมุมมองที่มีต่อไทยซึ่งเป็นสิ่งที่คนไทยควรรับรู้เพื่อสร้างความเข้าใจต่อทัศนะของชาวกัมพูชาได้มากขึ้นและอาจจะเข้าใจที่มาที่ไปของปัญหาจากแง่มุมของชาวกัมพูชาเพื่อลดความขัดแย้งระหว่างชาวไทยกับชาวกัมพูชาที่กำลังรุนแรงอันเนื่องมาจากกรณีพิพาทปราสาทพระวิหารนั่นเอง